บนโซเชียลแชร์คลิปเตือนให้ระวังการใช้อุโมงค์ 304 ปักธงชัยกบินบุรีเข้าออกปรับสายตาไม่ทันอันตรายชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าตกใจและต้องรีบบอกเตือนกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับผู้บริหารกรมทางหลวงครับคลิปที่แชร์กันนี้คือที่อุโมงค์ปักธงชัยจริงไหมครับอุโมงค์ที่กรมทางหลวงกำลังก่อสร้างเนี่ยไม่ได้เป็นอุโมงค์ที่อยู่ในคลิปที่แชร์กันนะครับคาดว่าน่าจะเป็นอุโมงค์ของต่างประเทศครับเมื่อนำคลิปนั้นไปค้นก็พบการแชร์มาก่อนหน้านี้ในต่างประเทศตรวจสอบจากคลิปเนี่ยลักษณะของไฟส่องสว่างไหลทางอะไรต่างๆเนี่ยแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงครับอย่างไรก็ตามนายกสมาคมวิทยาการจราจรและขนส่งแห่งประเทศไทยชี้ว่าคำเตือนเรื่องการใช้อุโมงค์นั้นก็มีส่วนจริงมันก็เป็นไปได้มันจะขึ้นอยู่กับความเร็วที่เข้าออกเหมือนกับเราเดินจากที่สว่างเข้าไปในห้องมืดเนี่ยเราก็จะมองไม่เห็นอะไรเลยอันนี้เป็นมาตรฐานเลยวิศวกรเขาต้องรู้เรื่องนี้อยู่แล้วเรื่องการปรับม่านตาระยะเวลาเท่าไหร่ทั้งก่อนเข้าแล้วก็ตอนออกแม้มีอุปกรณ์และการออกแบบช่วยเต็มที่แต่ส่วนสำคัญที่สุดคือผู้ขับขี่อันนี้สำคัญที่สุดซึ่งมันจะต้องได้ความร่วมมือจากผู้ใช้รถปฏิบัติตามป้ายสัญญาณต่างๆที่ผู้ออกแบบเขาได้ออกแบบไว้เช่นอุทาหรณ์จากเหตุการณ์ในคลิปนี้เราเห็นว่ามอเตอร์ไซค์ก็ขับมาเหมือนกับเป็นกลุ่มขับด้วยความเร็วจากคลิปที่ดูนี้ผู้ขับขี่ใช้ความเร็วที่ไม่เหมาะสมคือขนองก่อนที่จะออกอย่างกระทันหันสายตาเขาจะปรับไม่ทันดังนั้นใช้อุโมงค์ไม่ว่าที่ใดก็ตามอย่าประมาทบนถนนนอกคุณเห็นทั้งหมดโล่งเขาบอก90คุณอาจจะขับ100 110คุณก็ยังพอจะเห็นแต่ที่อุโมงค์พอคุณเข้าไปถ้าคุณขับเร็วคุณจะไม่เห็นอะไรข้างหน้าเลยและเมื่อเห็นเลข30ก่อนเข้าอุโมงค์ก็ขอให้เชื่อเวลาเข้าอุโมงค์ตาจะปรับการมองเห็นประมาณ6วินาทีแล้วก่อนออกจากอุโมงค์ปรับสายตาอีกประมาณ3วินาทีเพราะฉะนั้นความเร็วที่ควบคุมไว้30เป็นความเร็วที่ปลอดภัยครับถ้าก็บอก30คุณก็ไปเข้าแล้ว60 70มีรถที่เขาทำตามเขาขับ30คุณจะชนท้ายเขาทันทีแล้วถ้าเกิดเหตุในอุโมงค์มันอันตรายแสนสุดจะอันตรายเลยมันอาจจะเกิดไฟไหม้ครับโอกาสที่คุณจะรอดน้อยเลยฮะนึกออกไหมไฟในอุโมงค์ควันสำลักข้างนอกคุณยังมีโอกาสแต่ในอุโมงค์โอกาสเสียชีวิตสูงมากว่าแต่ว่าอุโมงค์บนสาย304นี่สร้างทำไมล่ะครับอุโมงค์สาย304เชื่อมผืนป่าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่และอุทยานแห่งชาติทับลานในโครงการเชื่อมผืนป่านี่จะมีทั้งอุโมงค์ให้สัตว์ข้ามบนหลังคาอุโมงค์และสะพานให้สัตว์รอดด้วยครับตรงจุดกิโลเมตรที่195จะเสร็จประมาณปลายเดือนมกราคม62นี้ครับดังนั้นสรุปแล้วคลิปกับเรื่องที่แชร์กันนี้เป็นยังไงครับคลิปนี้เป็นคลิปที่เกิดขึ้นในต่างประเทศถ้าแชร์มาว่าเป็นประเทศไทยก็ไม่ควรแชร์ต่อครับคลิปนี้ถ้าเราจะแชร์เพราะว่าในอุโมงค์คุณต้องขับช้าลงทำตามป้ายที่กำหนด follow the sign and slow down อันนี้คือหลักเลยความประมาทอาจพาเราไปสู่จุดหมายที่ห่างไกลไปจากเป้าหมายโดยสิ้นเชิงนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ถ้าไม่อยากให้สติปัญญาของคุณมัวอย่าลืมชัวร์ก่อนแชร์สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์